กระโดดอยู่แล้วกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมฟรีไฟร์นะครับผมก็มาเล่นกับอาชีนะครับก็ผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผมก็ชื่อ FS นักบุญอาชีก็ชื่อ FS บาปนะครับวันนี้จะมาเล่นแบบคู่นะครับผมมาดูดีว่าพวกเราจะเป็นแชมป์ที่1หรือเปล่านะใครที่ชอบก็กดติดตามให้ผมกดไลค์ด้วยนะตอนนี้ก็ได้90คนก็จะถึง100แล้วครับอีกแค่10คนเองครับช่วยกดให้หน่อยครับพี่โคตรตัวพลิกเลยจับไปครับไม่ต้องกลัวนี่อย่างเดียวนะครับไปอะรอบนี้ต้องลงให้ถึงหลังคานะโอ้โหบางครั้งถ้าขี้เกียจพวกเราก็ไม่ทำครับชี้ครับอย่างท่านว่าตอนนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์พวกเราก็ต้องไปเล่นคุณชี้ครับคนเยอะมากแล้วผมก็เจอแล้วปามาครับอย่างวันนี้สเปซครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบแตกถ้าฟามาเมื่อกี้ผมนะแต่เมื่อกี้เขามีฟามาแบบมีขาตั้งมีอะไรครบทุกอย่างครับผมบอกไว้เลยว่าอันนี้ต้องรีบหาของอย่างด่วนนะครับผมไม่งั้นเราจะตายได้นะปืนชาร์จยังไม่มีเลยมีแต่ฟาร์มาสเนี่ยจะชาร์จได้ไหมมีแต่พี่90ครับพี่ครับเรียบร้อยเรามาก็เจอสเปซเลยครับเฮ้ยแอนแน่เจอคนเหรอก่อนหนึ่งนิเท่มาตะฟักตุยอันนี้แมวหัวดอควายมันหายไปไหนหมดวะเมื่อกี้แม่งลงเป็น100เลยใช่ไหมชิใช่แล้วโอ้ยเชี่ยล้างเหรอเห็นแล้วโว้ยบอลหัวเอ้าตกใจหมดเลยกูคิดว่าหลังเอ้าชี้มาชุบเฮ้ยชี้บ้านกลางก็มีเฮ้ยมีคนขึ้นชาร์จตายมียาไหมเพื่อนขอบใจชี้เราว่าเราลงล่างกันก่อนดีกว่าปะชี้เชี่ยคนต่อหน้าเลยชี้ตรงไหนคุณนี่ครับเสื้อแดงดาวครับโอ้โหใต้สังหารทำงานเรือเลยคุณลูกขอหนึ่งครับเจอแล้วที่เปล่า2แมวบ่แล้วค่อยเอาที่หลังคุณยังไงเจอเนี่ยอยู่บ้านข้างล่างนี่แหละบ้านหลังสีอะไรบ้านไม้เหรอนี่ผมขอคิวนะคุณบ้านไม้เอาดิน้องกลัวยังไงนะผมขอเอาไว้ยังมันยืนนิ่งอยู่เนี่ยเอาไหมคิดว่าจะไม่ได้ก็ต่อยหัวแตกอะครับอุ๊ยเป็นเดิมเหมือนเก่งไอเวนนี่สโคปสีด้วยป่ะผมขอได้ไหมผมยังได้เจอกอซ่าไหมกอซ่าเหรอจัดมาครับทิ้งมาเลยไหนอะครับกอซ่ายังสวยน่ะเป็นไงครับจะบวกต่อไหมคุณไหนวะขึ้นไปบวกต่อสิครับคุณรอที่อะไรล่ะคุณอย่าพูดคำหยาบดีรออะไรล่ะคุณคลิปนี้เราจะไม่มีคำหยาบนะแต่เมื่อกี้เราพูดไปนะครับถ้าเจอคนตอนหน้าต่อตาก็หลุดปากเฮ้ยมีคนบ้านฟาร์มอยู่วะแน่นอนเมื่อกี้มันยิงเรามันมีคนขึ้นไปชาร์จแล้ววะมันจะพูดไทยผสมลาวนะครับพวกเรานี่ไปทางไหนไม่ได้นะไปบ้านฟางปะไม่มีวอลด้วยตอนนี้ยังไงดีบ้านฟางมีแน่นอนเห็นคนเฮ้ยด้านหลังชี้เอาด้านหลังก่อนอันดับ1นะคุณเจาะไอวอลดิครับรออะไรล่ะครับคุณมีไอวอลเหรอเก็บของบอกครับผมด้านหลังมี1ตัวครับผมไปเอาหลังต่อไปคุณอย่าเพิ่งพูดเอาหลังสิคุณผมยังไม่มีปืนเลยคุณมีเอาบอลจากลูกมีไอ้วอลจากลูกบอกมีกี่ลูกมี1 ลูก
เจอสเปซลอยหลังพังไปดิครับ2-1พี่ไม่ถือว่าลุมเลยนะ ถ้าเจอจริงนี่ก็วิ่งนะผมก็ไม่ได้เก่งในขนาดนั้น ดูคนก่อน ไปดูศพอ่ะเฮ้ยระวังคนนะเพราะมันต้องมีแถวนี้แหละ มันต้องมีสิ มีการระเบิดเปล่าเมื่อกี้มันยิงกันตั้มอยู่ตรงนี้นี่ไงสกาว่ะเฮ้ยไม่ใช่ M4 ชิ เออที่หัว ไปฟาร์มมันหน้าเราต่อมันต้องมีแน่นอนเหรอว่าเนี่ยวอลกี่ลูกครับผม หนึ่ง มี1เหรอ พรุ่งนี้ผมก็จะไปเล่นสงกรานต์ต่อนะครับ ของการปี ให้คุณ ของการปีนี้ก็เล่นระวังด้วยนะครับเมาแล้วอย่าขับนะครับ เจอเหรอยิงถังเมาแล้วอย่าขับนะครับสงกรานต์ปีนี้มันอันตรายนะครับรถเยอะด้วย แถมอย่าขึ้นไปถนนถึงกลางนะครับ เฮ้ยหลัง ไม่งั้นพวกเราจะเพราะว่าพวกเรามีชีวิตเดียวนะครับ ไม่ได้มีหลายชีวิตนะค ตร รั ง บ ไหนวะชิ ต้นไม้แน่นอนครับ ยังมองไม่เห็นมาเลยครับ เดี๋ยวว่าคุณเลยผมยังมองไม่เห็นเลยเฮ้ยเจอละไม่ใช่ต้นไม้ ทำไมล่ะคุณ ดาวกระทะปะวะโอ้ มีตรงไหนคุณ แปะพี่ขอเก็บของบ้างดิพี่ อยู่ ผม ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยคุณ ต่อหน้านี้ขอเก็บกระสุนยาเนี่ยอย่าเก็บยาลาคอยวอลด้วย1 ลูกอย่าเก็บไป คุณมีกี่ลูก มี0 โอเค ไหนอ่ะ พรุ่งนี้พวกผมก็จะไปมันต่อนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้พวกผมจะไปเล่น เฮ้ย ไปเล่นที่ไกลๆนะครับ เอาเวลาทำเพื่อนผมเหรอคุณทำเพื่อนผมอย่าห้าวจริงไงไหนแล้วอ้อมเหรอทำไมอ่ะ มีเสียงกับระเบิดคุณ ระวังนะเฮ้ย นั่นไงผมว่าแล้วคุณ มีตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงต้นไม้ที่255 โอ้เจอละ เฮ้ยโดนหัว1 นัดคุณ1 นัด คุณโดนหัว1 นัดแต่ว่าผมจะแตกแล้ว1 นัดชาร์จเลยไหม ไม่มันไม่หนีคุณ ยังไม่หนีมันยังอยู่ที่เดิม ผมไม่มีไอวอลชาร์จนะคุณ มี1 ลูกว่ะ อ้อม ในการเลยชิมันไปแล้วมันวิ่งตรงไปนู่นแล้ว เจ็บ ใครเจ็บครับ มันน่ะเจ็บตายตัวเอวมันเจ็บเชื่อยัง โอ้ไม่อยู่วันข้างล่างมันตอนไหนวะโอ้คิดว่าจะมาทำเพื่อนผมจังหวะนี้ต้องใส่เดี่ยวแล้ว ปะเจ้าของผมหายไปหมดแล้วคุณ แปดมันสัก1 ลูกกระสุนคุณลูกกระสุน มีละมีเยอะละมีตั้ง275นูที่ก่ออะไร เกาะ3กำลังจะแห้ง อัพเลยเรามีก่อ4แล้วเมื่อกี้เกือบหลุดปากคำหยาบไปเดี๋ยวสกบ4บอกด้วยนะ โอเค ต้องการก็สร้างผมก็ลายหิมะนะอย่างเท่อะครับ เพราะว่าเขามีกิจกรรมแจกอยู่นะครับใช่ไหมคุณ กิจกรรมเจนรายวันทางนี้ก็เหลือ15 คนนะครับ ก็เก็บไปแล้ว3 ตัวไอชีเก็บไปเท่าไหร่ 2 โอ้ หรือไม่น้อย เฮ้ยยี่สายตาแวบๆเหมือนมีคนตรงนี้อ่ะมีหรือเปล่าเพราะตาฝาด ถ้าพวกคุณอยากให้ผมทำภารกิจอะไรก็บอกมาเลย ถ้าอยาก ครับ ให้ทำภารกิจอะไรก็เม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกมาเลยนะครับแล้วจะทำให้ใช่ไหม ใช่แล้ว อยากทำอะไรอยากทำภารกิจอะไรเม้นมานะครับผม แล้วภารกิจไหนที่เม้นที่รายเยอะสุดผมก็จะทำเม้นนั้นนะครับ ใช่ ท
หายพูดทีๆขัดวะจัดไปวายรุ่นจัดไปวันไงวายรุ่นจัดไป โอ้โหพวกผมก็สนุกเกินนะครับสงกรานต์ปีนี้ ตอนนี้ก็ไล่หาคนยาวๆครับจังหวะนี้ เตือนว่าอย่าขึ้นถนนนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอคนนะครับ ตาเลยเจอนะเจอ ตอนนี้ผมก็เจอคนนะครับ อยู่ทางเขตวิมาสกิ ดูวันตรงบ้านไม้นะครับ เฮ้ยดิฟุต เอ้ยนี่ไงคุณเห็นไหม2 ตัวคุณ เอาตัวไหนครับ เข้าหัวหนึ่ง โอ้โหจังหวะนี้อุ้ยตัวนึง เอ้ย เอ้ยเจ๊ฝั่งนู้นลอยคลิกรีบรับอย่ามันรัดไม่แอบก่อนโอ้โหชีนี่เก็บไป2 ตัวแล้วนะครับ 4 ตัวแล้วคุณ เก็บ มี สิ ตรงไหนคุณ นี่ฝั่งว่านไม้ทางนู้นไง มองไม่เห็นโอ้ยเจอ เนี่ยดิฟุตมาแล้วเข้าตัว9ว่ะโคตรแหลกเลย คุณโนสโคปเอ้ยคุณเข้าหัว60 ล้าน น้องสะโขบมีสะโขบ4ไหมไม่มีขบ4เลยชิเมียวอลเปล่าตั้งดิ นี่สโคป4หรือเปล่า มีไหม เจอ AK เพื่อน ไม่เล่นเพื่อนเล่นก่อซ่าเพื่อนมีขบ4เปล่าส้มไหนส้มอยู่ไหนวะ อย่าพูดว่าไม่มีเพื่อนไม่เห็นเลยแหละเพื่อน โอ้ผมต้องการสรุป4จังหวะนี้ โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะแน่ยิง เฮ้ย หัว รถมาด้านหลังว่ะมิกฟุตไม่ใช่ด้านหลังหรอกมันขึ้นมาแล้ว เพื่อนข้างๆเพื่อน ไม่มีไหนแล้วเจอแล้ว ไงเย็บนักเพื่อน ขอได้ว่าตัวเนี้ย ได้เอาไป เฮ้ยพี่จัดเองตรงนี้น่ะ เดี๋ยวพี่ลูกพี่มันจะตายแล้วลูกพี่ ไหนวะ โทษ อ้าว ทีโทษทีครับข้างหลังมีลูกพี่ข้างหลังมี แล้วไหนวะไหนมีเนี่ยเอลซู4ไหม โอ้ยคุณเอ้ยขนาดรุ่นระทึกนะเนี่ยไม่มีสโคปสีครับใช่ไหม กูโคตรเสียดาย โอ้โหกลางเลโซนนะคุณเอ้ยไม่ใช่กลางเลโซนนะ โคตรเสียดายชิล้าต่อหน้าต่อตา คุณไม่ยิงสักที กำลังยิงสเปซอยู่กูมาล้าต่อหน้าไง พูดคำหยาบหรือเปล่า เอ้าก็พูดดีแล้วไงไม่ได้คำหยาบถ้าคุณมาล้าต่อ รอเลโซนหมดน่ะอย่าไปบอกแต่ต้องรอเลโซนหมดไม่งั้นตายคาเลโซนแน่นอน คุณมาล้าต่อหน้าผมอย่างนี้ไม่ได้ ไป นะ รถข้างหลัง ผมต้องได้คิวบ้างนะร้องเองตรงนี้น่ะ คุณเอาไปคุณโอ้ยคุณเอามาสิคุณวิ่งมาจากไอ้วอมันหิวเลือดผมเห็นเลือดมันจะซัดผมแล้วโอ้โหคุณตั้งไปไกลเกิน ใส่ไปเลย โอ้ยระเบิด มันซ้ำคุณแล้วคุณตายยังอ่ะ มันอยู่นี่คุณน่ะทิ้งผมทำไม ครับผม อยากให้เป็นกอซ่าบ้างเหรอคุณ โทษครับ โอ้คุณทิ้งผมอ่ะคุณเร็วๆเล่นนี้โธ่เมื่อกี้ผมเจอยิงหัวเฉยนะไม่งั้นผม เค ไม่ ลลี่ ตาย วิว5จังหวะนี้เคลลี่วิว5ว่าไง เมื่อกี้ผมไม่ตายหรอกครับถ้าผมไม่เจอยิงหัวก่อน เมื่อกี้คุณดูอะไรครับทำไมคุณถึงตายได้ หัวแตกครับ โอ้โหด้านล่าง2 ตัวเลยครับผมจังหวะนี้ผมมีขี้แตกแน่ครับ น่าหิวเลือดก่อนคุณ มาเห็นผมหรือเปล่า คุณจำคนนี้ได้ไหมที่พ่อยังไม่ลงคลิปตอนนั้นที่เขาฆ่าเรา ใช่เฮ้ยมีกระเทียม ไม่ใช่เราสุ่มเจอเหรอทำไมผมไม่เก็บสโคปสีอย่างผมล่ะ วงบีบไงครับ อ้อมขวาดีไหมคุณ กูเจอเนี่ยแหละ2-1นี่ไม่ไหวนะกระสุนลูกซองเหลือ9 นัดจะให้ทำไงล่ะครับกระสุนลูกซองเหลือ9 นัดไม่น่ามามีกระสุนลูกซองเปล่าวะมีไหมไม่มีชวนลูกช้องให้ผมเลยครับ เร็วอ้อมขวาไปสิคุณ ม
ช่ปะล่ะ ใช่ครับ ยิงให้มันถูกนะคุณ เข้าวงแล้ว มันก็เข้าไปในป้อมก็ได้นะ ไม่ได้ด้านหน้ามี1 ตัว อุ้ยไปตั้งไอวอลไง ไม่มีไอ้บอสลูเลยครับ เอ้าเราไม่ได้อยู่ในวงเหรอ มา เฮียละ เฮ้ยพูดคำหยาบหรือเปล่า เอ้าบนป้อมยิง ต่อหน้าต่อตา คุณทำไงดีครับ หัวแตกสิยิงมันหัวแตกไม่ใช่คุณนะมันอะคุณถือพกวิ่งวอพกวอพกวอพก คุณครับบนป้อมนี้มี ผมเห็น มันยิงคนรัวๆเลยนะคุณเอ้ยอย่า1-1แล้วนะคุณ บนป้อมนี้ คุณไม่ต้องกระโดดออกไปรอมันกระโดดลงสิ ผมนี่ครับเชีย โดนยังไม่สร้างเลยคุณเนี่ย ก็บอกของหมู่บ้านตัวทางนั้นดิจงเปล่า ไปนู่นแล้วคุณ เฮ้ยยังไงครับ ต้องรอมันกระโดดลงมาอย่างเดียวใช่ไหม อาย คุณ อยกระสุนเหลือ7 นัดอายอายอมาบินซ้ายยอเฮ้ยวิ่งไปตัวไอ้บอลนั้นดีไหมไม่ ตรงหินสิไม่ใช่ตรงไอ้วอลตรงหิน โดนยิงสิครับถามแปลก เอาถือกระทะไงเอ้ย เฮ้ยเข้าไป24 23คุณไม่ใช่24 14 อย่าออกไปสิอย่าออกไปเจี๊ยบ 12 12บวก12เท่าไหร่ อ้าวเมื่อกี้ผมเห็น11นะคุณ โอ้โหที่1อะครับ โอ้โห จังหวะนี้ ยิง โอ้โห เป็นไงครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในใหม่เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดติดตามผมให้ถึง100 คนด้วยนะครับเหลือแค่10 คนเองครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบายบายสวัสดีครับ